สวัสดีครับพบกับผมเกษตรกรชาวบ้านทำการเกษตรแบบบ้านๆไม่เน้นวิชาการเพียงแต่ทำแล้วเรากินได้ปลอดภัยจากสารพิษสารเคมีครับผมไปเที่ยวต่างจังหวัดหลายวันครับกลับมาบ้านปรากฏว่าเนี่ยนะครับต้นผักกระแยงที่ผมเพาะเอาไว้นะครับปรากฏว่ามันเหี่ยวแบบนี้เลยครับผมก็เลยจะทดสอบดูประสิทธิภาพของจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงซึ่งในขณะนี้มี2ต้นหนึ่งผมจะรดด้วยน้ำเปล่าอีกต้นหนึ่งผมจะรดด้วยน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับผมใช้เวลาในการถ่ายคลิปนี้ชั่วโมงกว่าๆนะครับคราวนี้ผมจะกรอคลิปให้เร็วขึ้นนะครับเพื่อที่จะให้พี่ๆเกษตรกรเห็นการฟื้นตัวของต้นผักกระแยงนี้ครับเสร็จแล้วลองช่วยตัดสินด้วยนะครับว่าระหว่างน้ำเปล่าแล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงประสิทธิภาพอันไหนดีกว่ากันไปชมด้วยกันเลยครับ